โอเคครับก็ในบทเรียนนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการขึ้น deploy งานที่เราทำกันมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่บทเรียนแรกนะจนถึงตรงนี้นะครับก็เราจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันอันดับแรกเนี่ยคือก่อนจะขึ้น deploy เนี่ยนะครับเราจะต้องรู้จักตัวหนึ่งก่อนก็คือตัวที่เป็นตัว virtual environment ว่าตัว virtual machine ครับที่เราจะเอามาใช้ในการเทสก่อนที่จะขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์จริงครับก็สามารถใช้ได้ทั้งตัว Podman นะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับหรืออีกตัวหนึ่งก็คือตัว Docker นะครับที่นิยมใช้กันก็จะมี2ตัวนี้นะครับแต่ผมขอใช้ตัว Podman นะส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยก็จะแปะนี้ไว้ให้นะครับเพื่อไปศึกษากันดูว่าติดตั้งอย่างก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรือเดโมผมเนี่ยก็ทำไว้ให้แล้วการติดตั้งโอเคทีนี้เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเนาะอาจจะต้องมีการรีสตาร์ทเครื่องทีนึงเนาะก็ต้องดูด้วยนะหรือว่าจะต้องไปเปิดตัว BIOS ที่เป็นตัว virtualization ตัวเนี้ยใน BIOS มาด้วยแต่ละแมนบอร์ดก็จะไม่เหมือนกันก็ไปลองเสิร์ช Google ดูเอาโอเคทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกเราจะทำการเปิดพอร์ตแบงค์ขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งผมก็ต้องทำการชัตดาวน์มันก่อนนะเพราะผมเปิดคาไว้โอเคทีนี้ก็พิมพ์พอร์ตแมนคือ machine คือว่าถ้าหากว่าคุณไม่ได้เคยใช้มาก่อนเนี่ยคุณก็อาจจะต้องทำการ init รอบหนึ่งก่อนนะถึงจะ start ได้นะครับก็ตามเรโพผมได้เลยนะที่ผมทำทิ้งไว้แต่ผมใช้ start เลยเพราะว่าผมทำการ init ไว้ละทีนี้นะครับเรียบร้อยแล้วเราเปิด Podman มาได้ละทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือสร้างไฟล์ตัวหนึ่งนะครับมีชื่อว่าตัว Docker file ตัวนี้ขึ้นมานะครับ Docker file ก็จะเป็นตัวที่เราจะเอาใช้ในการอ้างอิงว่าเราอยากจะให้ตัว virtual machine เราอะมีโค้ดอะไรบ้างหรือมีคำสั่งในการติดตั้งเขาเรียกว่าอะไรนะติดตั้งพวกโปรแกรมต่างๆหรือว่าตัวซอฟต์แวร์ต่างๆเข้าไปในตัวคอนเทนเนอร์เพื่อให้มันรันเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาได้เนาะผมก็จะไม่ได้เจาะลึกมากนะครับก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติม YouTube ที่อื่นได้นะน่าจะสอนได้ดีกว่าผมแต่ผมก็แค่เอามาประยุกต์กันใช้งานนะครับโอเคทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือสร้าง Docker file ขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือผมจะใช้คำสั่ง form ก่อนแล้วกัน form เนี่ยก็คือเป็นการบอกว่าเราจะไปดึง image ที่ไหนมาซึ่ง image เนี่ยเราใช้อันดับแรกสุดก็คือตัว Python นะครับก็สามารถเข้าไปดูที่ตัวนี้ได้นะตัวหับ Docker นะครับแล้วก็พิมพ์ Google ไปว่า Docker Python ก็ได้แล้วก็ลองเลือก image ที่คุณอยากจะใช้งานดูซึ่งผมแนะนำนะก็เป็นตัวนี้เลยฮะนี่ตัวนี้มันจะเบามากเลยมันจะเบามากนะครับก็หรือจะ copy ตรงที่มาเลยก็ได้นะได้เหมือนกันแล้วเราก็มาวางเลยนะครับเราจะไม่มาพูดถึงเรื่อง Docker กันมากนะถ้าอยากจะลงลึกจริงๆนะครับนี่ห้องนี้นะครับสอนดีมากนะครับคลิปนี้เลยพี่เขาสอนได้ดีมากก็ลองไปดูกันได้นะครับเพื่อความเข้าใจในการใช้งาน Podman ด้วยโอเคเราได้อีเมลมาแล้วครับทีนี้ส่วนต่อมาเนี่ยพอเราได้อีเมลแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการกำหนดว่าเราอยากจะให้โค้ดของเราเนี่ยไปอยู่ที่ไหนคือถ้าเราไม่กำหนดเนี่ยเวลามันเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นแบบไฟล์เยอะแยะแบบเต็มไปหมดเลยมันรกมันดูยากนะก็แนะนำว่าสร้างโฟลเดอร์ตัวนึงเก็บไว้ให้เขาหน่อยก็ตั้งชื่อว่า work แบบนี้ฮะแล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์โฟลเดอร์ที่เราจะเอามันเข้าไปอยู่ข้างในนั้นก็คือเป็นเว็บ API เว็บแอปแล้วกันง่ายดีนะครับแล้วก็เซฟโอเคทีนี้เราก็จะใช้คำสั่ง copy ครับเพื่ออะไร copy ตรงนี้ก็คือเพื่อทำการเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในเนี้ยเอาไปไว้ในที่ตรงนี้ต้องเป็นแล้วก็บักตามด้วยจุดตรงนี้ก็คือเป็นการเอาเนี่ยไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ไปไว้ที่ไหนก็คือไปไว้ที่จุดอีกทีหนึ่งก็คือตำแหน่งปัจจุบันซึ่งตำแหน่งปัจจุบันของมันน่ะที่ตรงนี้แหละนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปนั่งย้ายหรือว่าดันแบบว่าให้มันเสียเวลาใช้คำสั่งตัวนี้ได้เลยจบนะครับทีนี้ผมจะลองใช้คำสั่ง podman เราจะทำการ build มันขึ้นมาทีหนึ่งนะครับแล้วก็ขีดทีนะครับเว็บแอปตัวนี้นะที่มันขึ้นมาให้เนี่ยมันคือชื่อของ image เนี่ยมันชื่อแบบนี้เลย
นะครับนี่คือชื่อ image ที่ว่า Python อันนี้เป็นแท็กนะครับเราจะสร้างตัว image ขึ้นมาเป็นชื่ออะไรก็ได้นะแต่ผมจะให้ง่ายคือตั้งชื่อว่าเป็นเว็บแอปแล้วกันแล้วก็จุดตรงเนี้ยนะครับพิมพ์จุดเข้าไปจุดตรงเนี้ยคือตำแหน่งของตัว docker file ว่ามันอยู่ที่ไหนถ้าหากว่ามันอยู่หน้ารูทสุดเนี่ยคุณใช้จุดได้เลยแต่ถ้าหากว่ามันอยู่ในอย่างเงี้ยในแอปอย่างเงี้ยคุณก็จะต้องใส่ตรงนี้ว่าเป็นแอปแล้วก็ backslash ไปด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำกันนะส่วนใหญ่เขาจะใช้ท่านี้กันแหละง่ายที่สุดละแล้วก็ enter เลยครับทีหนึ่งเพื่อให้มัน build มันก็จะไปทำการโหลดตัวนี้มานะครับซึ่งผมโหลดไปแล้วมันก็เลยมีแคชเก็บไว้มันก็เลยไวแต่สำหรับเครื่องของทุกคนเนี่ยอาจจะแบบช้าหน่อยเพราะมันต้องโหลดมาเนาะก็ใช้เวลาในการรอมันสักครู่หนึ่งโอเคนะครับทีนี้เราได้ image มาละทีนี้เราจะลองรันกันดูเลยก็พิมพ์ว่า podman run it rm นะครับแล้วก็ตามด้วยอันนี้ก็เป็นคำสั่งก็เป็นคำสั่งอธิบายง่ายๆก็คือเหมือนกับเราจะทำการรันคอนเทนเนอร์ขึ้นมาหรือว่ารันตัวแมชชีขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วเราจะใช้คำสั่ง rm เนี่ยเพื่อทำการลบส่วน it ก็คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็ไปดูเข้ามาอีกทีนึงก็ใช้ it กันนะก็ไม่เป็นไรแต่ว่า rm ตัวนี้ก็คือพอเรารันเสร็จแล้วเนี่ยคอนเทนเนอร์เนี่ยมันจะไม่ได้ถูกลบไปถ้าเราไม่ใส่ rm เข้าไปถ้าเราใส่ rm เข้าไปมันจะเป็นการลบคอนเทนเนอร์ทิ้งไปด้วยเครื่องเราก็จะไม่ได้ลบเครื่องเครื่อง Windows เราเนี่ยหรือว่าที่เราใช้อยู่เนี่ยจะได้ไม่ต้องเก็บคอนเทนเนอร์ตัวนั้นไว้นะครับแล้วก็พิมพ์คำสั่งเว็บปิดแอปได้เลยนะครับทีนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะเข้าไปดูข้างในหรือว่าใช้เซิร์ฟเวอร์เขาเนี่ยหรือว่าไม่ใช่ใช้เซิร์ฟเวอร์ใช้คำสั่งอะไรสักอย่างในตัวคอนเทนเนอร์ตัวเนี้ยก็ต้องใส่ sh ไปด้วยเรา enter ทีหนึ่งแล้วก็รอสักครู่หนึ่งฮะนี่มันก็จะเข้ามาละเราสามารถพิมพ์ ls ได้เห็นไหมไฟล์ที่เราไว้ข้างนอกตรงเนี้ยก็จะอยู่ข้างในคอนเทนเนอร์ตรงนี้ละโอเคนะครับเราก็สามารถใช้คำสั่ง pip install ได้เลยนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็ขีด r requirement เพื่อติดตั้งตัว library Python ใช่ไหมล่ะตามที่เราเคยร่ำเรียนกันมามันก็จะทำการโหลด library ต่างๆที่อยู่ในไฟล์นี้ออกมาแบบนี้ฮะแน่นอนว่าพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะทำเมื่อเราใช้คำสั่งนี้ได้หมายความว่ายังไงหมายความว่าใน Docker ตรงเนี้ยคุณก็ใช้คำสั่งอันนี้ได้เหมือนกันเราก็จะเขียนกันเพิ่มเติมครับว่าถ้าเราอยากจะใช้คำสั่งนี้นะครับเราต้องใช้คำว่า run เนี่ยนำหน้าก่อนแล้วก็ copy อันนี้มาเลยแล้วก็มาวางแบบนี้ฮะเสร็จแล้วเวลารันปุ๊บมันก็จะทำการติดตั้งให้เลยโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเข้าเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มาใช้คำสั่งนี้เมื่อเราใช้คำสั่งนี้เสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยถ้าเราอยากจะทำการรันเนาะก็เป็น Python 3นะครับเพราะว่าใน Linux เนี่ยมันต้องเป็น Python 3นะถึงจะสามารถรันได้แล้วกันโอเคถ้าเป็น Windows เราสามารถทำแบบนี้ได้แต่ถ้าทำแบบนี้ได้เหรอโอเคใช้แค่นี้ก็ได้ก็ใช้แค่คำว่า Python ก็ได้นะก็เป็น Python แล้วก็รันpy นี่ครับก็ได้มาละแต่ทีนี้เนี่ยผมอยากใช้ตัว Spark Run นะครับคือเหตุผลที่ไม่ได้จากบทเรียนที่แล้วเนี่ยครับจากบทที่แล้วเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่ได้เซต environment เพราะว่าค่า default ของมันเนี่ยจะเป็น app.py ไงทีนี้เราจะมาเปลี่ยนกันทำยังไงนะครับก็เราต้องเปลี่ยนenv นะครับของมันของเครื่องเนาะก็ใช้คำสั่ง env ตัวนี้ฮะแล้วก็ตามด้วย Spark app ตัวนี้แล้วก็เท่ากับไฟล์ที่เราต้องการจะให้มันรันก็คือไฟล์ตัวนี้ก็พิมพ์เป็นว่า run.py ตัวนี้ฮะทุกครั้งที่เรามีการแก้ไข Docker เนี่ยแล้วเราอยากจะให้มันทำงานได้เนี่ยเราจะต้อง build ใหม่ทุกครั้งโอเคทีนี้เราจะทำการออกจากคอนเทนเนอร์นี้ก่อนพิมพ์คำสั่ง exit ครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ build มันนะโดยใช้เครื่องหมายโดยใช้คีย์บอร์ดปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะถ้าไม่อยากเขียนใหม่หรือจะเขียนใหม่ก็ได้นะเพื่อจะได้จำได้ว่าใช้คำสั่งอะไรบ้างบิวอีกรอบหนึ่งโอเคจนกว่ามันจะคอมมิตแล้วก็ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับก็ค่อยรันรอบหนึ่งใช้คำสั่งเดิมเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใช้คำสั่ง Spark กันข้างในนี้ Spark run นี่ครับได้แล้ว
โอเค ทีนี้ส่วนต่อมาก็คือว่า เราก็ต้องเอามันไปใส่ด้วยเนาะทีนี้เนี่ยในการใช้คำสั่งเนี่ยนอกจากเราใช้รันแล้วนะครับคือรันเนี่ยมันจะรันทันทีเลยนะครับซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะกับการที่เราจะเอามาใช้คำสั่งในการรันเซิร์ฟเวอร์เนาะมันจะมี2ตัวที่เขานิยมใช้กันก็คือตัว cmd กับตัว entity point ตัวนี้นี่ครับ2ตัว cmd กับ entity point ต่างกันยังไงถ้าคุณใช้ cmd เนี่ยเวลาคุณทำการรันคุณสามารถใช้คำสั่งตัวนี้ได้ใช้คำสั่งsh ได้นะครับแต่ถ้าคุณใช้ endpoint เนี่ย entity point เนี่ยต่อให้คุณรันเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าคุณใช้ตัวเนี้ยไม่ใช่รันเซิร์ฟเวอร์คุณรันคอนเทนเนอร์เนี่ยแล้วคุณใช้ sh เนี่ยมันจะไม่เข้าไปให้คุณแล้วมันจะเออร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้เลือกเอาว่าถ้าอยากอนาคตอยากมีการเข้าไปดูในคอนเทนเนอร์ก็ใช้ cmd ถ้าไม่อยากเข้าไปดูให้มันรันเลยก็ใช้ entity point ซึ่งผมใช้ entity point แล้วกันครับอาจจะผมใช้ cmd ก่อนแล้วกันนะเผื่อจะเข้าไปดูก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเสียเวลาไปยุแล้วกันไม่เป็นไรโอเคทีนี้คำสั่งเมื่อกี้คือคำสั่งอะไรเลยคำสั่ง run เนาะ Fast run ทีเนี้ยมันจะเขียนได้2แบบก็คือ Fast run ได้เลยแต่ไม่นิยมกันแต่ก็ทำแบบนี้กันครับ Fast แล้วก็ถ้ามันมีการวักอย่างเงี้ยนะการวักให้แบ่งเป็นนี้เลยเป็นเหมือนกับ list เป็น element ไปเลยเป็นสมาชิกใน list ไปเลยแบบนี้ครับก็ใช้งานได้ละโอเคนะครับทีนี้ก็ลองรันทีนี้ก็ exit ก่อนนะครับแล้วก็ build ใหม่แล้วก็รันใหม่อีกรอบหนึ่งไม่โทษทีต้องเป็น build ก่อนโอเคผมต้อง exit ก่อนโอเคแล้วก็ทำการ build แล้วก็รันใหม่รอบหนึ่งก็ build ก่อนแล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ build มันนานหน่อยนะแต่ละเครื่องการ build นี้ช้าเร็วนี่ไม่มีผลนะฮะก็คือว่าแต่ละเครื่องอาจจะเร็วกว่านะครับเพราะว่ามันอยู่ที่สเปคเครื่องด้วยเนาะโอเคทีนี้ผมจะใช้คำสั่ง sh เข้าไปให้ดูเนี่ยก็เข้าได้ปกติครับหรือว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็น entity point รันให้ดูเลยแล้วกันนะถ้าเป็น entity point ก็ point ตรงนี้นะแล้วผมก็ build ใหม่อีกรอบหนึ่งทีนี้ก็รันครับรันแบบมี sh นะแล้วคุณก็สังเกตเห็นว่ามันจะเออร์เลอร์แบบนั่นแหละครับคือถ้าใช้ sh เนี่ยเราจะไม่สามารถเขาเรียกว่าเข้าไปดูข้างในได้ละไม่ใช่ดิถ้าเราใช้ entity point เนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าไปดูข้างในได้นะครับไปลองใช้คำสั่ง command ได้นะครับโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผมจะใช้ท่านี้แหละแต่เพิ่มเติมนิดนึงนะครับในการขึ้นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับเราจะต้องมีการคือตอนเนี้ยถ้าหากว่าเรารันวิธีการรันนะครับก็ลบ sh ทิ้งไปได้เลยรันขึ้นมาแบบนี้นี่มันจะเป็น local host ตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็น local host แบบนี้เลยแล้วถ้าเราจะไปใช้งานข้างนอกหรือว่าคนอื่นอยากจะเข้ามาใช้งานเข้าไม่ได้เพราะว่าโฮสต์ยังไม่เปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนให้มันกลายเป็นอะไรล่ะเป็น public ก่อนครับนะครับวิธีการเปลี่ยนง่ายมากเลยนะในตัวฟ้าเนี่ยคุณสามารถใช้คำสั่งนี้ได้เลยครับไปเขียนในคอมมานด์ให้ดูก่อนเลยนะครับเป็นฟ้า run feed host นะครับเท่ากับ 0.0.0.0 เนี่ยคุณก็เอาคำสั่งตรงนี้เข้าไปไว้ใน entity point ได้เลยก็อย่างที่บอกไปก็คือถ้าเป็นมาร์กตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้เข้าไปครับแล้วก็ขีด host เท่ากับ 0.0.0 แน่นอนครับว่าเรามีการแก้ไข Docker ก็ต้องทำการ build ใหม่อีกรอบหนึ่งพอเราเปลี่ยนเป็น host 0.0 เนี่ยคือ IP มันจะเปลี่ยนตามคอนเทนเนอร์ปัจจุบันว่าเป็นว่าเป็นอะไรคือมันไม่สนใจด้วยซ้ำว่า IP ในคอนเทนเนอร์นั้นๆจะเป็น IP อะไรครับเพราะว่าค่า default ของมันจะเป็นค่านี้เลยมันจะเป็นค่า 127.0.0.1 หรือว่าตัว local host นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการเปลี่ยนด้วยถ้าเป็นท่าพวก fast หรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ Python ต้องมานั่งเปลี่ยนตรงนี้ด้วยยกเว้น library บางตัวที่เขาแบบจัดการมาให้แล้วนะทีนี้เราลองรันกันดูปั๊บ
คุณก็จะสังเกตว่ามันมี IP เข้ามาใหม่ทีนี้ผมจะลองเข้าดูนะเข้าดูปั๊บก็ยังเข้าไม่ได้เอ้าทำไมอ่ะแล้วอีก IP นึงล่ะนี่ล่ะเปิดปั๊บเหมือนจะเหมือนจะได้ไหมมันจะไม่ได้นะเพราะมันโหลดนานมากใช่ปะล่ะนะครับเหตุผลง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าตอนที่เรารันด้วยคำสั่งเนี้ยเราไม่ได้มีการเปิดพอร์ตให้คนเข้ามานะครับ IP เนี่ยเราไม่สนใจแล้วเพราะว่าเดี๋ยว IP ตรงนี้มันจะเปลี่ยนตามเครื่องที่จะเข้ามาอยู่แล้วหรือว่าเครื่องคอนเทนเนอร์นั้นๆอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่สนใจก็คือพอร์ตเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่คุณรันตรงนี้เราต้องคุณต้องใส่พอร์ตเข้าไปด้วยวิธีการใส่พอร์ตก็ง่ายมากครับก็พิมพ์ว่าขีด p ข้างหน้าชื่อตรงนี้นะต้องระวังด้วยอันนี้ต้องเป็นชื่อไอตัวชื่อ image ตัวเนี้ยจะต้องเป็นตัวที่อยู่หลังสุดครับก็ p ต้องไว้ข้างหน้าตรงนี้ครับแล้วก็วรรคตามด้วยพอร์ตเลยว่าเราต้องการจะเข้าถึงพอร์ตไหนเช่นผมต้องการให้เครื่องที่จะเข้าถึงเป็นพอร์ต 3,000 ข้างในเนี่ยเราเปิดพอร์ต 5,000 อยู่แล้วใช่ปะเราก็เปลี่ยนเป็น 5,000 แบบนี้ครับนี่แค่นี้เลยจบนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ง่ายนะเปลี่ยนเป็น 5,000 เหมือนกันเลยก็ได้แล้วก็ละทีนี้เราก็รออย่างเดียวฮะลองรีเฟรชดูได้ไหมอันนี้ไม่ได้แล้วนะ IP นี้ไม่เกี่ยวหมายความว่าต้องเป็น IP เท่านั้นนี่ครับก็คือมันจะสนใจแค่พอร์ตข้างหน้าเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นคำว่า local host ก็ได้นะเช่น local host พอร์ต 5,000 นี่ครับก็เข้าได้เหมือนกันเห็นปะเพราะว่าเราเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็น 0.0.0 ละโอเคเพิ่มความรวดเร็วนะครับก็ถือว่าเราได้ทำการเพิ่มในส่วนของตัว Docker เนี้ยเสร็จละทีนี้เราจะต้องไปเชื่อมกับต้องเอามันขึ้น GitHub ก่อนเพราะว่าเราจะเอาไปขึ้นบนคลาวด์ละซึ่งตัวหนึ่งที่เราใช้กันนะครับนั่นก็คือตัว Backflow App ตัวนี้นะครับตัวนี้นะก็ไปสมัครรอเลยแล้วกันครับโอเคก็จะสมัครด้วยอะไรก็ได้แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยในตัว Backflow App เนี่ยเราจะต้องเพิ่มตัวหนึ่งเข้าไปนะครับก็คือใน Docker นะใน Docker file ก็คือคำสั่งตัวนี้ครับก็คือ export เพื่อบอกว่าเราต้องการจะ export พอร์ตเป็นอะไรนะครับเช่นเนี่ยพอร์ตปัจจุบันของเราที่เราต้องการจะส่งออกไปให้เขาเนี่ยก็คือ 5,000 ตัวนี้พอร์ต 5,000 นะครับเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขของเขาคือเราต้องใส่ด้วยถ้าไม่ใส่มันก็จะรันไม่ได้นะก็ต้องใส่ไปด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับกับที่อื่นไม่รู้แต่สำหรับตัว Backflow App เนี่ยต้องใส่เข้าไปด้วยนะครับก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมต้องทำการสักครู่หนึ่งนะผมอาจจะต้องทำการเคลียร์ไฟล์ Git ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นเอามันขึ้น Git ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเป็นโปรเจกต์เดิมเนาะก็อัพขึ้นไปเลยก็ได้นะแต่ผมจะเคลียร์มัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตลบกิจทิ้งก่อนนะปึ๊บนี่คือกิจของผมจะขึ้นใหม่โอเคทีนี้ผมจะทำการสร้างกิจขึ้นมาเลยนะครับก็พิมพ์ว่ากิจแล้วก็ init ได้เลยนะหรือจะไปที่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็กดตรงนี้ก็ได้นะอาจจะใช้คอมมานด์แล้วกันเพื่อความรวดเร็วครับแล้วก็คิด add วรรคจุดนะครับก็จะเป็นการบอกว่าเราจะทำการเปลี่ยนแปลงไฟล์อะไรบ้างก็คือไฟล์ทั้งหมดแหละที่เราจะเปลี่ยนแปลงเห็นไหมว่าสังเกตไหมมันจะเป็นตัว A หมดละจากนั้นเราก็จะทำการใส่ commit เข้าไป init แล้วกันง่ายๆแล้วก็ enter ครับโอเคเราได้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วทีนี้เราจะต้องไปทำการสร้างตัวเขาเรียกว่า repo ขึ้นมาก่อน1 repo เพื่อที่เราจะได้เอาไปเชื่อมกับตัว Backflow App ได้นะเราก็ทำการตั้งชื่อว่าอะไรเดี๋ยว fast deploy แล้วกันเราสามารถตั้งเป็น private ได้เลยนะถ้าเราไม่อยากให้โปรเจกต์เนี้ยคนอื่นเห็นนะครับให้มันเห็นแค่ในตัว Backflow App ก็พอแล้วก็ create เลยครับแบบไปไวนะเราก็จะใช้คำสั่งตัวนี้กันเลย copy มาเลยครับแล้วก็วางระหว่างรอก็ไป copy ตัวต่อไปเปลี่ยนบาร์นะครับเป็นบาร์มาสเตอร์แล้วก็พุทขึ้นไปเลยจบอันนี้คุณก็ต้องดูดีๆนะว่าบาร์ของคุณเป็นมาสเตอร์หรือว่าเมนโอเค
ทีนี้เราจะมารีเฟซกันว่ามันอัพขึ้นมาอย่างเรียบร้อยละแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้เลย ชื่อบทนะช่างมันโอเคทีนี้เราจะมาที่ Back for App กันครับก็จะซิงค์อัพด้วย GitHub หรือว่าด้วยอีเมลก็ได้หรือจะไปตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็ใส่อีเมลเข้าไปก็ได้แต่ผมจะทำด้วย GitHub แล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากแล้วก็มันไม่ใช่บอท continue หรือถ้าใครใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะทีนี้เราก็จะทำการ build new app เข้ามาแล้วก็เลือกเซอร์เวย์ให้เขาหน่อยนะทำแบบสำรวจให้เขาหน่อยคลิกไปเลยฮะผม ด้วยความรวดเร็วทีนี้มันจะมี2ฝั่งทางซ้ายก็คือถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยเขาจะทำการสร้างโค้ดเบื้องต้นนะเกี่ยวกับ backend ให้เราที่เป็นเซอร์วิสให้แต่เนื่องจากว่าเรามีคอนเทนเนอร์หรือว่าตัว Docker หรือว่าโค้ดที่เราทำไว้อยู่แล้วเนี่ยเราใช้เขาเรียกอะไรนะคอนเทนเนอร์เซอร์วิสของเขานะก็คลิกเข้าไปเลยทางขวาโอเคทีนี้มันยังไม่มานะโปรเจกต์ที่ผมสร้างขึ้นมาล่าสุดไม่มานะวิธีการถ้าของทุกคนยังไม่เคยสมัครเนี่ยนะครับมันจะมีปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม import GitHub นะครับคุณก็คล้ายๆกันเลยพอคลิกเข้ามาปุ๊บหน้าต่างมันจะคล้ายๆกันมันจะให้เลือกว่าเราจะไปที่โปรไฟล์ไหนซึ่งผมก็จะเป็นโปรไฟล์หลักครับแล้วก็ทำการเซฟด้วยเซฟเลยนะครับก็คือจะให้มันเข้าถึงทุกเรโพเลยไม่ว่าจะเป็น private หรือว่า public แล้วก็รอสักครู่หนึ่งฮะแล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนว่าโปรเจกต์เรามาแล้วอย่างมาแล้วครับหรือถ้าใครใช้อยู่แล้วเนี่ยจะใช้ GitHub อยู่แล้วเนี่ยคือเคยมีบัญชีนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ทำเหมือนกันเมื่อกี้นี้เลยเพื่อเป็นการอัปเดตว่าเรโพเรามีอะไรบ้างจากนั้นก็ทำการ delete เลยครับตั้งชื่อแอปก็ใช้ชื่อว่าเว็บแอปก็ได้ครับ deploy ตรงนี้นะครับ deploy ตรงนี้ก็ป้านดูให้ดีนะเหมือนเดิมเลยถ้าเป็นเมนก็ตั้งชื่อเมนถ้าเป็น master ก็ใช้ master ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งค่ามันปล่อยมันไปซะโอเค env environment ก็ใส่ให้เรียบร้อยครับว่าเรามีอะไรบ้างแน่นอนเรามีอันนี้1ตัว copy มาเลยแล้วก็ย้ายนี้ไว้ทางขวาลบอันนี้ทิ้งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ .env ตัวนี้ copy มาเอานี้ไปทางลบทิ้งไปแล้วก็มาไว้ทางนี้เดี๋ยวต้องดูดี โอเคไม่ต้องใส่สตริงเข้าไปนะไม่ต้องใส่เป็นโคดเข้าไปนะครับเพราะว่ามันเป็นสตริงอยู่แล้วโอเคประมาณนี้นะเช็คความเรียบร้อยก่อนโอเคครับแล้วก็อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันเป็น optional กด create app ได้เลยผมมีโปรเจกต์ที่ซ้ำกันอยู่แล้วผมอาจจะต้องไปเปลี่ยนชื่อนิดนึงโทษทีแต่ผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วกันนะผมไม่เกียดเป็นลบด้วยแอปฟากแล้วกันโอเคทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมดเพิ่มเติมคือ environment ต้องมานั่งใส่ใหม่โอเคไม่มีปัญหาจะใส่อะไรก่อนหลังก็ได้นะครับไม่จำเป็นเรียบร้อย create app เลยแล้วก็รอมันบิวสักครู่หนึ่งนะฮะนี่มันก็จะขึ้นมาเลยทุกอย่างถ้าคุณลืมใส่ export เนี่ยมันจะแจ้งเตือนให้เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะว่าเดี๋ยวจะลืมอะไรก็ไม่ต้องไปซีเรียสแต่มันแจ้งเตือนอยู่แล้วแล้วก็รอสักครู่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามันขึ้นหลอกข้างล่างแสดงว่าเรียบร้อยละเราก็ทำการเปิดมันขึ้นมาเลยนี่ลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับนี่เราก็จะได้หน้าเว็บเราละก็ลองเข้าสู่ระบบดูรหัสผิดเรียบร้อยฮะทีนี้ผมจะลองแก้ไขนะผมจะลบชื่อสมัยชายดีเนี่ยคลิกไปแล้วก็ลองอัปเดตเรคคอร์ดดูนี่ครับก็แก้ไขได้ตามปกติถ้าไปที่หน้าอื่นก็ได้ปกตินี่ครับเรียบร้อยแต่ทีนี้
ถ้าสมมุตินะ ผมมีการแก้โค้ดในอนาคตเนี่ย จะมีบางอย่างเปลี่ยนไปตัวอย่างเช่นผมจะไปแก้อะไรเดียวผมลบลิทิ้งแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวคอมมิตก็คือ delete code อย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็คอมมิตแล้วก็ซิงค์ไประหว่างนี้ก็ไปดูที่หน้านี้ ทุกครั้งที่เรามีการอัปเดตเรโพเนี่ย คือเขาจะทำการออโต้ดีพลอยให้เราเห็นไหมครับเนี่ยผมไม่ทำอะไรเลยเขาจะทำการดีพลอยใหม่ทุกครั้งที่มีการคอมมิตเข้ามาครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูให้ดี ถ้าจะดีพลอยอะไรขึ้นมาถ้าจะคอมมิตอะไรขึ้นมานะแล้วก็ชั่วโมงการใช้งานเนี่ย600 ชั่วโมงนะครับต่อเดือนนะครับที่เขาให้ฟรีนะครับก็กล่องฟรีนะครับทำไงได้นะก็ใช้ไปเถอะแต่ก็สามารถอัปเกรดได้นะถ้าอยากอัปเกรดนะครับเห็นไหมก็จะมีจำนวน5เหรียญต่อเดือนแล้วก็50 เหรียญต่อเดือนนะครับก็จะเพิ่มลิมิตของแรมให้ทำให้มันแบบรองรับเซิร์ฟเวอร์ได้คนได้เยอะขึ้นนะอะไรประมาณนั้นก็ผมไม่รู้ว่าชั่วโมงมันเพิ่มเท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่ามันจะเพิ่มให้กี่ชั่วโมงอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ที่รู้ก็คือก็ตามนี้แหละที่เขาระบุไปให้แต่ข้อเสียคือมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ USA นะไกลไปหน่อยทำให้เซิร์ฟให้ช้าอะไรแต่ว่ามันก็เหมาะในการเทสงานได้ทีนี้เราจะมาดูหน้าเว็บเราว่ามันดีพลอยมาใหม่ละคุณสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่มีการดีพลอยใหม่เนี่ยคำว่าสมัยเนี่ยจะเป็นคำนี้เสมอเพราะว่าเราใช้ฐานข้อมูลแบบ SQLite นะครับก็คือมันจะเป็นการเก็บข้อมูลลงในเครื่องเนี่ยตัวเนี้ยมันอยู่ในเครื่องเขามันไม่ได้ถูกแยกเป็นเซอร์วิสไว้ต่างหากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าส่วนต่อไปเนี่ยในบทต่อไปเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนตรงเนี้ยไปใช้ตัว Postgres อีกตัวหนึ่งนะครับที่มันฟรีหรือคุณใช้ SQL ก็ได้ถ้าคุณมี Database อยู่ละแต่ผมว่าเดี๋ยวใช้ Postgres เลยดีกว่าเพราะมันเป็น SQL ที่เป็นยุคใหม่แล้วกันแล้วมันมีเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ฟรีด้วยเหมือนกันโอเคก็จะประมาณนี้ครับหวังว่าคงจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับในการขึ้น deploy เราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ